สวัสดีค่ะทุกคนอยากบอกว่าวอมเนี่ยได้หายไปนานมากนะคะวอมหวังว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่วอมจะเขียนวิทยานิพนธ์หรือว่า thesis ของวอมนะคะวันนี้นะคะวอมได้เริ่มเขียน conclusion แล้วนะซึ่งความรู้สึกตอนที่เขียนหัวข้อ chapter ที่เป็น conclusion เนี่ยวอมเชื่อว่าคนที่เรียนปออีกหลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกันกับวอมในตอนนี้นะตรงที่ว่าพอตอนเราเริ่มเขียน conclusion แล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบเราใกล้แล้วอะสิ่งที่เราทำมา 3-4 ปีอย่างเงี้ยมันใกล้จะจบลงแล้วนั่นคือประเด็นที่วอมเขียนจนหน้าดำหน้าค้ำอยู่อย่างนี้นะคือจริงๆตอนที่อัดวิดีโอตอนนี้เนี่ยเลยเที่ยงคืนแล้วนะคะประเด็นที่วอมอยากจะเขียน thesis ให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้เพราะว่าทางแอดมินของมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลนะคะโดยเฉพาะสกูลของ Engineering เนี่ย Chemical Engineering นะวิศวะเคมีเขาจะเริ่มหยุดคริสต์มาสฮอลิเดย์ตั้งแต่วันที่18ธันวาเป็นต้นไปนะคะตอนที่วอมอัดวิดีโอตอนนี้อยู่ก็คือวันที่11แล้วเนาะพูดง่ายคือวอมเหลือแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่ทางคณะเนี่ยจะไม่อยู่สักคนนะการหยุดคริสต์มาสของประเทศอังกฤษนะคะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไม่ทำงานกันนะซะส่วนใหญ่นะก็เลยต้องทำให้ได้มิชชั่นนี้พูดง่ายคืออาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วในการเป็นเด็กปริญญาเอกนะคะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะรู้สึกเหมือนแบบใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าก็ยังเหมือนมีอะไรแบกไว้อยู่นะเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่าวอร์มเนี่ยจะทำได้ไหมนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยววอร์มขอตัวไปนอนก่อนนะคะดูสภาพแบบไม่ไหวจริงๆวันนี้นะคะเรามีเหยื่อมา study with me That's so great ตอนนี้นะคะวอร์มก็เขียน conclusion ได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะนี่นะ conclusion วอร์มยังไม่เสร็จนะ Comment on a serious mode We can do this We can do this กี้นะคะที่วอร์มนั่งท่าแปลกๆตอนเวลาเขียน thesis ของวอร์มนะคือวอร์มเนี่ยมีความรู้สึกว่าบางครั้งอะวอร์มโฟกัสนานนั่งนานจนเกินไปใช่ไหมจนรู้สึกว่าตรงเอวเนี่ยเริ่มปวดนะคะวอร์มก็เลยจะต้องพยายามเปลี่ยนท่านั่งหรือว่านั่งท่าอะไรแปลกๆที่มันไม่แบบว่าลงเข้าไปที่เอวนะคะบางครั้งนะคะวอร์มก็ยืนเขียนด้วยซ้ำแต่ว่าคือพอดีว่าวอร์มเนี่ยไม่ได้มีโต๊ะทำงานที่แบบว่าปรับขึ้นปรับลงได้นะหวังว่าวันนี้นะคะวอร์มจะทำอีกครึ่งหนึ่งเสร็จนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปถึงจุดนั้นไหมนะเราจะมาดูกันนะคะที่ทุกคนเห็นนะคะconclusion ของวอร์มเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างแปลกนิดนึงนะเพราะว่าอาจารย์อยากจะให้ conclusion ของวอร์มเนี่ยเป็น synthesis chapter นะในที่สุดวันนี้วอร์มก็มีความหมดแรงนะคะพอใกล้ถึงตอนเย็นๆนะคะวอร์มเนี่ยปจด.ดันมานะก็เป็นอะไรที่น้อยมากนะเพราะว่าวอร์มเนี่ยกะว่าจะทำให้เสร็จแบบเกินครึ่งหรือว่าแบบเกือบเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ส่งให้อาจารย์วันนี้เลยนะพอตอนวอร์มเป็นประจำเดือนนะคะวอร์มก็จะค่อนข้างปวดแล้วก็ตัวร้อนไปหมดเหมือนตัวมันไม่สบายอ่ะหลังนั้นมันก็จะมีแบบปวดหัวไปด้วยนะคือพอวอร์มเลยอายุ25แล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าประจำเดือนอ่ะมันไป the next level เลยอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็วันที่14แล้วนะวันจันทร์นะเมื่อวานนะครับวอร์มเนี่ยพอเขียน conclusion เสร็จนะวอร์มก็ไปพักผ่อนนะคะแล้ววอร์มก็ไม่ได้อัดวิดีโอเลยนะเพราะว่าพอดีว่าวอร์มอยากจะใช้เวลารีแลกซ์แบบจริงจังนะเพราะว่าวอร์มเนี่ยไม่ได้รีแลกซ์มาติดต่อกัน 3-4 วันอะไรเงี้ยวันที่วอร์มพักเนี่ยก็แค่พักกินข้าวแล้วก็นั่งเขียนต่อพักกินข้าวก็นั่งเขียนต่ออยู่อย่างนี้นะคะเป็นรูทีนนี่นะคะวอร์มก็ตื่นมานะแล้วก็มาเริ่มลุยเขียน introduction ต่อเลยนะคะคือ introduction ของวอร์มตอนนี้แบบเละตุ้มเป๊ะมากเลยนะแปะมาแปะมาแปะไปนะคะจาก chapter อื่นๆนะแล้วก็เอามารวมกันและนี่คือสภาพห้องนั่งเล่นของวอร์มในตอนนี้นะคืออยากบอกว่ามันจะมีจุดรกๆตรงนั้นแล้วก็แบบบนโต๊ะนี่เละตุ้มเป๊ะมากเลยนะวอร์มกะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะใช้เวลาแค่1วันหรือว่าวันครึ่งนะคะเพื่อที่จะเขียน introduction นะก็เรามาดูกันว่าวอร์มจะรอดไหมกาแฟเตรียมมาเรียบร้อยนะทุกคน
วอร์มเนี่ยได้เขียน conclusion แล้วก็ introduction เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ให้อาจารย์ตรวจแล้วนะวอร์มอยากบอกว่าวอร์มเนี่ยภูมิใจมากที่วอร์มเนี่ยได้อาจารย์2 ท่านคนนี้นะท่านทั้ง2 คนเนี่ยช่วยวอร์มแบบเต็มที่จริงๆอะวอร์มรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากที่วอร์มเนี่ยได้เลือกเขาเป็น supervisors นะก็คือที่วอร์มพูดซึ้งไปมานะคือจริงๆแล้ววอร์มเพิ่งเขียน acknowledgement เสร็จนะแล้วก็มันรู้สึกตื้นตันใจแล้วคือถ้าใครมาถึงจุดนี้ของปอเอกอะมันจะทำให้รู้สึกว่าเราใกล้แล้วอะแบบใกล้แล้วจริงๆอะทางที่เราเดินมายาวนาน 3-4 ปีหรือว่าบางคนจะเป็น5 ปีหรือ6 ปีอะไรเงี้ยคือเราจะมีความรู้สึกแบบตื้นตันแล้วก็เราก็ทำได้อะคือไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกยังไงวอร์มเนี่ยอยากอัดโมเมนต์นี้เก็บเอาไว้นะคะสำหรับตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยที่เรียนปอเอกอยู่เนี่ยเผื่อว่าหมดกำลังใจหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายอะวอร์มอยากจะบอกทุกคนว่ามันมีจุดจบนะคะแล้วทุกคนเนี่ยจะเห็นแสงหรือว่าจะเห็นผลประโยชน์ที่เรียนมาจริงๆนะไม่รู้ว่าวอร์มพูดโอเคไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขียนมากกว่าพูดอีกนะคือรู้สึกว่าวันๆเนี่ยวอร์มไม่ได้พูดเลยนะวอร์มเขียนอย่างเดียวนะคะคือถ้าอ้วกออกมาเป็นคำได้เนี่ยวอร์มคงอ้วกออกมาเป็นคำแล้วแหละเดี๋ยววอร์มเนี่ยขอไปพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ขอไปทำมาม่ากินนะไม่รู้เป็นไรนะคะอยากกินมาม่าแล้วเดี๋ยววอร์มเนี่ยจะมารวมเล่มนะคะใกล้แล้วเหลือเดียวเท่านั้นนี่มาม่าหมูยอนะคะเติมพลังก่อนรวมเล่มนะจ๊ะทุกคนเอาละในที่สุดนะคะวอร์มก็ได้ถึงความจริงสักทีเสร็จแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเสร็จแล้วนะคะวันนี้นะคะวันที่16 ธันวาคมในที่สุดวอมก็ทำสำเร็จแล้วถึงแม้ว่าวอมจะรวมเล่มเสร็จแล้วนะคะวอมจะต้องส่งให้ grad school นะคะซึ่งที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้ก็ส่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนะคะเดี๋ยววอมก็ต้องส่งอีเมลไปให้เขานะคะแต่ว่าทีนี้นะคะพอดีว่าอาจารย์ที่ปรึกษาของวอมนะคะเขาอยากจะดู conclusion อีกนิดนึงนะคะคือวอมเนี่ยกำลังรอเขาส่งอีเมลมานะแต่ว่ารู้สึกโล่งแล้วอะเอาจริงเหมือนเสร็จแล้วอะนี่นะคะก็คือ word count ของวอร์มนะใน thesis หน้านะคะมีทั้งหมด237 หน้านะในที่สุดก็ส่งแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะเป็นตอนเย็นของวันพฤหัสนะคือพอดีว่าวอร์มเนี่ยต้องไปเจอกับอาจารย์นะคะคือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะคือพอดีว่าวอร์มเนี่ยต้องไปหาอาจารย์ที่มหาลัยนะคะแล้วก็ให้อาจารย์เนี่ยเซ็นรับรองพอเซ็นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ส่งพร้อมกับอาจารย์เลยนะคะก็แบบว่าดีใจมากคือตอนนี้อยากบอกว่าโล่งอะโล่งแบบไม่รู้จะทำอะไรเลยอะมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่วอร์มอยากจะทำมากเลยหลังจากที่ส่งวิทยานิพนธ์แล้วนะนั่นก็คือ